คุณผู้ชมหลังจากที่เราออกจากห้องอบรมกันมาแล้วนะคะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหล่าสมาชิกร่วมพันคนก็ได้พักผ่อนสมองแล้วเราก็กำลังที่จะลงเรือรับประทานอาหารกันนะคะล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาชมแสงสีเสียงนะคะที่อยู่รอบด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาในวันนี้เองนะคะและเหล่าสมาชิกก็กำลังเตรียมความพร้อมอยู่เรือลำเดียวเอาไม่อยู่ค่ะสำหรับงานนี้นะคะใช้กันหลายลำเขาเรียกหลายลำกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวขึ้นเรือแล้วเราจะมีภาพบรรยากาศสวยๆมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันรวมถึงนะคะการร้องรำทำเพลงนะอาหารอร่อยๆนะคะจะเลิศหรูอลังการขนาดไหนตามมาเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นอยู่บนเรือแล้วนะคะซึ่งเป็นเรือลำที่1ท่านประธานอยู่เรือลำนี้ด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะดิฉันพาคุณผู้ชมขึ้นมาอยู่บนบรรยากาศชั้น2ของเรือนะคะเริ่มต้นก็จะมีการแสดงนะคะที่เป็นการแสดงของประเพณีไทยของเราก็คือรำไทยนั่นเองนะคะแล้วก็รวมถึงสมาชิกของบริษัทจอยแอนด์คอยที่ทำคุณวุฒิได้อยู่2ชั้นเต็มๆเลยแล้วไม่ใช่ลำเดียวด้วยหลายลำกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่มาในงานวันนี้กันดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะขอเสียงทีมนี้หน่อยค่ะระยองนี้คุณผู้ชมคะทีมนี้มาจากระยองนะคะมาหลายที่เลยทีเดียวมีทั้งศรีสะเกษระยองขอตัวแทน1ท่านพูดความรู้สึกที่มาในวันนี้หน่อยท่านไหนดีครับนะเชิญค่ะวันนี้เป็นไงคะตั้งแต่เริ่มอบรมสุดยอดไหมถูกใจวิทยากรผู้หญิงจริงๆพิธีกรขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะเจอเขาบอกด้วยนะว่าเจ๋งจริงๆเดี๋ยวบอกให้ขอบคุณค่ะวันนี้เป็นไงคะภาพบรรยากาศขึ้นมาบนเรือแล้วสุดยอดเลยนะจะถามว่าอาหารอร่อยไหมก็ยังไม่ได้กินเป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้มาครับอยู่เมืองไทยมา23ปีนี้แล้วเนี่ยอายุ23แล้วขึ้นมาครั้งแรกเลยอันนี้พี่23ใช่ไหมคะอ๋อ23ค่ะนะขึ้นมาบรรยากาศล่องเรือแบบนี้นะคะก็คือเป็นบรรยากาศเริ่มต้นเรือยังไม่ทันออกเลยทีเดียวบอกว่าประทับใจมากอยากจะฝากธุรกิจดีๆแบบนี้โอกาสดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมทางบ้านก็ถูกเนี่ย27 บาทถูกมากครับผมครับติ๊บนะ27เดี๋ยวเราย้ายไปทีมอื่นบ้างขอบคุณมากๆนะคะเอาละค่ะนะคะทีมนี้มาจากระยองแล้วก็รวมถึงศรีสะเกษด้วยนะคะก็เรียกได้ว่าโต๊ะหนึ่งเนี่ย4 ภาคกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวมาทีมนี้กันบ้างสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาจากที่ไหนเอ่ยคะมาจากพิษณุโลกแล้วก็สุโขทัยครับพิษณุโลกแล้วก็สุโขทัยกำลังจะขึ้นเหนือแล้วนะคะบรรยากาศเอาบนเรือนี่เป็นวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะสุดยอดและสนุกสนานมากเลยครับคนเยอะมากแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยครับผมนั้นช่วยบอกโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้รับรู้หน่อยได้ครับก็เชิญชวนสมาชิกทั้งเก่าและใหม่นะครับวันนี้นะฮะบริษัทจอยแอนด์คอยเรามีโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จากท่านดร.สมชายนะครับสาย3 ขวา 3เที่ยวฟรีกินฟรีสนุกมากครับอยากให้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะที่ท่านเห็นนะครับผมนะเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับผมขอเสียงเจ้าเหนือหน่อยนี่เป็นภาพบรรยากาศเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะก็คืออยู่ด้านชั้นบนชั้น2นั่นเองลมดีอากาศดีมากๆเดี๋ยวดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะลงไปข้างล่างบ้างนะข้างล่างเขาทำอะไรกันอยู่บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ
รื่องของบัตรดูไบนะคะวันนี้